สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเวลาที่แสงสว่างและเงากำลังจะเกลื่อนกินกันที่จุดตัดมิติเร้นนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่ทั้งลึกลับและบีบคั้นหัวใจมาฝากเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ความหลงไหลในความคลาสสิกเกือบจะพาเขาไปสู่จุดจบที่ไม่มีวันหวนกลับเรามักเชื่อว่าแม่ย่านางคือเทพธิดาผู้ปกปักรักษาแต่หากลึกลงไปในเนื้อไม้ขนเรือเก่าคันนั้นสิ่งที่สถิตอยู่กลับเป็นดวงวิญญาณสตรีผู้สูงศักดิ์ที่ถูกจองจำด้วยคำสัตย์และพยาบาทมานับร้อยปีเรื่องที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้คือการเดิมพันชีวิตด้วยปัญญาและความทรงจำของคุณภาคขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเดินทางในรัตติการนี้ครับยามค่ำคืนที่ลมพัดกระโชกแรงคุณภาคขับรถคลาสสิกสีดำคลับไปบนถนนสายเปลี่ยวที่ขนาบข้างด้วยป่าละเมาะหม่นสลัวแผ่นไม้ขนเรือแกะสลักที่คอนโซลหน้าส่งกลิ่นหอมนวลของดอกราตรีโชยออกมาอย่างประหลาดทันใดนั้นแสงไฟหน้าปัดก็ดับวูบลงเครื่องยนต์สำลักก่อนจะเงียบสนิทราวกับถูกปลิดวิญญาณรถไหลไปจอดนิ่งสนิทอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ที่มืดมิดจนมองไม่เห็นแม้แต่ฝ่ามือตัวเองคุณภาคพยายามเปิดประตูรถแต่มันล็อกตายราวกับถูกหลอมติดเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวถังบรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งและเย็นเยียกจนลมหายใจกลายเป็นไอขาวเขาเหลือบมองไปยังเบาะข้างๆแล้วได้พบกับสตรีในชุดสบายสีกลีบบัวใบหน้าเธอซีดขาวราวกับซากศพที่ถูกแช่เย็นดวงตาที่ไร้ลูกตานั้นสะท้อนความเหงาปนอาฆาตที่สะสมมานานวันเธอโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้จนลมหายใจเย็นจัดปะทะผิวแก้วของเขามึงต้องมาสถิตแทนกูอยู่ในมืดค่ำนี้ตลอดกาลเสียงเธอดังแหบพร่าราวกับเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันมือซีดขาวเอื้อมมาบีบคอคุณภาคอย่างช้าๆแรงกดนั้นมหาศาลจนเขาเริ่มพร่ามัวในวินาทีที่วิญญาณเกือบจะหลุดจากร่างคุณภาครวบรวมสติที่เหลือเพียงน้อยนิดเขาจ้องลึกเข้าไปในความมืดมิดของเบ้าตาเธอแล้วเค้นเสียงบอกขัดขึ้นมาหยุดก่อนท่านผู้ทรงศักดิ์หากท่านจะเอาชีวิตข้าด้วยความโกรธท่านจะได้เพียงซากศพที่ไร้ค่าแต่หากท่านอยากได้ผู้รับใช้ที่แท้จริงข้าขอใช้ปัญญาพิสูจน์ตนด้วยการต่อกลอนตามธรรมเนียมโบราณหากข้าพ่ายแพ้ข้ายอมเป็นข้าช่วงใช้ท่านไปชั่วอินันตรการผีสาวชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยอมปล่อยมือในช่วงเวลาที่ความตายแขวนอยู่บนเส้นได้นั่นเองจู่ๆภาพในหัวของคุณภาคก็ตัดย้อนกลับไปสมัยประถมภาพเด็กชายภาคที่นั่งหลังห้องดวลกลอนด่ากับไอ้จ้อยเพื่อนซีจอมแสบที่เคยด่ากันว่าหน้าตาเหมือนลิงแล้วเขาก็สวนกลับไปว่ากินขิงจนเพี้ยนเขาจำเทคนิคที่เพื่อนสอนได้แม่นว่าถ้าอยากชนะกลอนด่าเอ็งต้องลงคำสัมผัสให้ไวและต้องเป็นคำที่นึกไม่ถึงใครจะไปคิดว่าวิชากลอนด่าหลังห้องจะกลายเป็นวิชาต่อลมหายใจในคืนนี้บทแรกเริ่มผีสาวเอ่ยคำที่หนักอึ้งดุจคำสาปรัตติการมืดมิดคุณภาคนึกถึงไอ้จ้อยที่ชอบล้อเพื่อนว่าดูคนนี้สิครับชอบนอนนานแน่นนิ่งเขารีบสวนกลับไปทันทีรัตติการมืดมิดสถิตแน่นนิ่งผีสาวถึงกับชะงักไป3 วินาทีเธอคงไม่คิดว่าในรอบ100 ปีจะมีมนุษย์หน้าไหนรอดไปได้อีกแต่ตอนนี้หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอกบทที่2ผีสาวเค้นเสียงโหยหวนจนกระจกรถเริ่มร้าววิญญาณห่วงหาวินาทีนั้นคำว่ากินปลาติดคอของไอ้จ้อยมันลอยขึ้นมาคุณภาคเกือบหลุดขำกลางวิกฤตแต่ยังดีที่เก็บสีหน้าได้ก่อนที่เขาจะปาดเหงื่อแล้วแก้เกมเป็นวิญญาณห่วงหาน้ำตาหลั่งรินผีสาวเริ่มขมวดคิ้วเธอคงสัมผัสได้ว่าไอ้หมอนี่มันมีของดีบางอย่างที่ทำให้รอดไปอีกแล้วและบทสุดท้ายตัดสินความเป็นตายผีสาวรวบรวมพลังอาถรรพ์จนรถสั่นสะเทือนพันธนาจองจำคำว่าจำในหัวเขาคิดอะไรไม่ออกแล้วเขาเกือบจะปล่อยคำว่ายอมแพ้แต่เขาเหลือบไปเห็นแววตาที่โดดเดี่ยวของเธอเขาเลยนึกบางอย่างที่อยากจะพูดจากใจ
แล้วรวบรวมลมหายใจสุดท้ายก่อนตะโกนออกไปสุดเสียงว่าพันธนาจองจำบุญกรรมปล่อยวางเงียบสงัดร่างของสตรีผู้นั้นค่อยๆลดมือลงเธอมองคุณภาคด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปไม่ใช่สายตาของเพชฌฆาตแต่เป็นสายตาของผู้ที่ยอมรับในหัวใจของนายคนใหม่เจ้าเป็นคนประหลาดที่มีปัญญาซ่อนอยู่ในความพิลึกดีมากข้าจะอยู่กับเจ้าสืบไปร่างนั้นจางหายเข้าไปในเนื้อไม้ขนเรือพร้อมกับเครื่องยนต์ที่กลับมาคำรามอย่างทรงพลังแสงไฟสว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้งคุณภาคสุดตัวลงพิงเบาะร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่รอดชีวิตนับแต่นั้นมารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุและคุณภาคก็มักจะเปรยๆกับเพื่อนเสมอว่าครูภาษาไทยและเพื่อนจอมแสบคือผู้ช่วยชีวิตเขาไว้คุณผู้ฟังครับบางครั้งสิ่งที่ช่วยเราได้ในยามคับขันอาจไม่ใช่คาถาอาคมที่ไหนแต่คือสติและอดีตที่รื่นเริงที่เราเคยสั่งสมมาคืนนี้ก่อนนอนลองขอบคุณความทรงจำเก่าๆของคุณดูนะครับเพราะมันอาจเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ช่วยคุณไว้ในวันที่มืดมิดที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้จุดตัดมิติเร้นขอให้ทุกท่านฝันดีและขอให้สัมผัสสระในหัวของคุณยังทำงานได้ดีเสมอนะครับสวัสดีครับ